วันนี้ช่องนิทานคุณยายเสนอนิทานเรื่องทำคุณคนไม่ขึ้นยายทองมีคือเจ้าของห้องเช่าผู้มีความเมตตาในกรุงเทพมหานครที่แสนวุ่นวายมีห้องแถวเก่าแก่2 ชั้นอยู่ในตรอกเล็กๆแห่งหนึ่งเจ้าของห้องแถวคือหญิงชราวัย70ชื่อยายทองมียายทองมีเป็นคนหน้าตาแจ่มใสผมยาวเกล้าผมมวยเรียบร้อยสวมเสื้อลูกไม้สีเทาและผ้าสิ้นไหมที่คอของยายทองมีสร้อยทองเส้นใหญ่แต่ถึงจะฐานะดียายก็ไม่เคยถือตัวไม่ดูถูกใครผู้เช่าห้องแถวของยายต่างเคารพนับถือยายทองมีที่มีความเมตตาต่อทุกคนเมื่อถึงวันที่ต้องจ่ายค่าเช่าเงินไม่พอยายก็ยืดเวลาออกไปเพราะยายไม่เคยซ้ำเติมคนลำบากวันหนึ่งหญิงสาววัย30 ปีลากกระเป๋าใบเก่าเดินมาหาห้องเช่าเธอชื่อบุญดาวยกมือไหว้ยายทองมีสวัสดีค่ะคุณยายหนูมาหาห้องเช่าค่ะยายทองมียิ้มอ่อนโยนมาจากจังหวัดไหนคะหนูมาจากอุบลค่ะยายมาหางานทำมีญาติอยู่กรุงเทพไหมไม่มีค่ะยายหนูมีพ่อแม่และน้องชาย2 คนค่ะมีห้องว่างติดกับห้องยายพอดีบุญดาวยกมือไหว้ขอบคุณมากค่ะคุณยายบุญดาวได้งานในโรงงานผลิตอาหารเงินเดือนไม่มากนักแต่เธอทำงานทุกวันหากวันไหนไม่มีโอทีเธอก็จะถามเพื่อนที่อยู่คนละแผนกว่าต้องการขายโอทีให้เธอไหมทุกสิ้นเดือนจ่ายค่าห้องแล้วเธอจะเก็บไว้ใช้แค่1,000 บาทที่เหลือจะส่งกลับบ้านให้แม่เพราะพ่อป่วยเป็นโรคประจำตัวต้องเดินทางเข้ามาโรงพยาบาลในตัวอำเภอส่วนน้องชาย2 คนไม่ช่วยงานพ่อแม่เลี้ยงไก่ชนแพ้ก็ฉลองต้มไก่กินเหล้าชนะก็ฉลองต้มไก่กินเหล้านอนนาสนุกไปวันๆไม่คิดจะสร้างครอบครัวให้พ่อแม่ได้พึ่งพิงหลายวันต่อมาบุญดาวโทรกลับบ้านลูกเอ้ยพ่อไม่สบายโรคเกาต์กำเริบต้องเดินทางเข้าไปโรงพยาบาลในตัวอำเภอลูกพอมีเงินบ้างไหมเสียงแม่พูดมาตามสายบุญดาวมองเงินในกระเป๋าเหลือไม่กี่ร้อยมีจ้ะแม่เดี๋ยวหนูจะส่งให้ขณะเดียวกันน้องชายตะโกนขึ้นว่าพี่ดาวส่งเงินมาอีกเยอะๆเด้อเงินบ่พอใช้บุญดาวนิ่งเงียบน้ำตาคลอเธอทำงานทุกวันไม่เคยมีวันหยุดแต่ไม่มีใครถามว่าเธอเหนื่อยไหมเธอกินข้าวหรือยังคืนนั้นเธอนั่งกินบะหมี่สำเร็จรูปเก็บน้ำตาไว้ข่มใจให้หลับพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแต่เช้าวันต่อมาบุญดาวตื่นแต่เช้าเพื่อเดินไปให้ถึงโรงงานได้ทันเวลาช่วยประหยัดค่าวินมอเตอร์ไซค์ได้เยอะวันไหนตื่นสายบุญดาวจึงนั่งวินมอเตอร์ไซค์ห้องข้างๆบุญดาวมีหญิงสาวชื่อปลาพูดเก่งช่วงแรก2 คนสนิทกันมากวันหนึ่งปลาเดินมาขอยืมเงินบุญดาวเธอบอกว่าเธอส่งเงินกลับบ้านให้พ่อแม่หมดไม่มีเงินกินข้าวบุญดาวสงสารเพื่อนที่มีชะตาเดียวกับเธอได้สิปลามีเมื่อไหร่ค่อยคืนนะจ๊ะแต่พอเงินเดือนออกก็ทำเป็นลืมผ่านไปไม่กี่วันดาวฉันขอยืมเธออีกสักครั้งเถอะพี่
พี่ชายโทรมาขอเงินบอกว่าหลานไม่สบายเรายืมเธอ2 ครั้งแล้วเรายังไม่ลืมนะครั้งนี้ขอยืมอีก1,000จ้ะบุญดาวยังให้ยืมเพราะสงสารเพื่อนที่ต้องเลี้ยงพ่อแม่เหมือนเธอแต่ยอดเงินที่ปลายืมไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งเพื่อนร่วมงานชื่อพี่เพนเดินมาหาบุญดาวการที่เธอช่วยเขาดีอยู่แต่เขาจะเห็นความดีของเธอไหมแล้วจะคืนเงินเธอเมื่อไหร่เธอเองก็ลำบากเธอให้เขาเยอะแล้วนะหากเขาไม่คืนเธอคงเสียใจมากเงินเยอะอยู่นะเธอเองก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันที่สำคัญเธอยังไม่รู้จักครอบครัวเขาว่าเป็นอย่างไรลำบากจริงไหมเห็นเขาซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่สะพายกระเป๋าไม่ซ้ำกันเลยเธอสังเกตไหมบุญดาวพยักหน้าเมื่อถึงวันจ่ายค่าห้องปลามีสีหน้าเศร้าๆเดินมาหายายทองมีแล้วพูดขึ้นว่ายายเงินเดือนหนูออกแล้วใช้หนี้เพื่อนแล้วต้องส่งกลับบ้านไม่พอจ่ายค่าห้องยายอีกแล้วค่ะที่เหลือหนูก็เก็บไว้กินข้าวไม่เป็นไรหรอกยายเห็นเองเป็นคนดีมีความกตัญญูยายก็อยากช่วยแล้วเดือนหน้าค่อยเคลียร์เงินมาให้ยายพ่อแม่ของยายทองมีเคยสอนยายทองมีว่าช่วยเหลือคนที่ลำบากนั้นได้บุญกุศลดีนักถ้าคนคนนั้นเป็นคนดีมีความกตัญญูบุญกุศลเหมือนสร้างเจดีย์7 ชั้นยายทองมีติดตามพ่อแม่เข้าวัดทำบุญตั้งแต่เป็นเด็กยายทองมีความศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันพระยายทองมีก็รักษาศีลอุโบสถกับแม่เป็นประจำจนกระทั่งโตเป็นสาวได้แต่งงานกับนายตำรวจหนุ่มที่มีความซื่อสัตย์รักลูกเมียยายทองมีลูกสาว2 คนแต่งงานแล้วไปทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศกลับมาปีละครั้งต่อมาสามียายเสียชีวิตยายทองมีก็ยังอาศัยอยู่ที่เดิมเพราะสนิทสนมคุ้นเคยกันมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่ตึกแถวห้องเช่านี้ก็เป็นมรดกที่พ่อแม่สร้างไว้ให้ที่สำคัญคือใกล้วัดได้ทำบุญทุกวันพอถึงวันพระก็ชวนเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ลูกๆโตกันหมดแล้วไปรักษาศีลอุโบสถที่วัดไปซื้อดอกไม้ที่ตลาดดอกพุธดอกมะลิดาวเรืองไปร้อยมาลัยพูดคุยกันตามภาษาคนแก่ยายทองมีจึงไม่เดือดร้อนเรื่องเงินใครไม่มีก็ให้เขาไปอยู่ก่อนเพราะทุกคนที่มาเช่าห้องก็ล้วนเป็นคนดีรักครอบครัวมีภาระที่ต้องส่งลูกเรียนต้องผ่อนรถต้องส่งเงินเลี้ยงพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดยายทองมีก็คิดว่าสร้างทานะบารมีช่วยคนได้บุญมากวันหนึ่งบุญดาวสังเกตเห็นว่าปลาซื้อของแพงเที่ยวจนดึกหลายคืนติดต่อกันทั้งที่บอกยายทองมีว่าเงินไม่พอใช้แต่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายบุญดาวเสียใจที่ปลาทำตัวไม่ดีทำให้เพื่อนรอบข้างได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของปลาทั้งที่ทุกคนก็ลำบากไม่ต่างจากปลาแต่ก็ยังยื่นมือมาช่วยเหลือปลาตอนเย็นเพนนั่งรอบุญดาวอยู่หน้าห้องบุญดาวเธอเห็นปลาซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่หรือยังเห็นแล้วจ้ะแต่เขาบอกว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบางทีเขาก็เห็นความใจดีของคนอื่นเป็นเรื่องธรรมดาเธอว่าไหมบุญดาวเพนถามหวังว่าเขาคงไม่ทำให้ยายเสียใจนะคะ
ยายช่วยเขาไว้เยอะ บุญดาวพูดเสียงสั่น เธอก็ให้เขาไปเยอะเหมือนกันใช่ไหม บุญดาวได้แต่พยักหน้า เวลาผ่านไปหลายเดือน ปลายังไม่จ่ายค่าห้องให้ยายทองมี และยังไม่คืนเงินที่ยืมบุญดาวไป บุญดาวนั่งคุยกับยายทองมีเรื่องปลา ทำไมปลาถึงทำแบบนี้คะยาย เขาน่าจะเห็นใจหนูที่ช่วยเขาหลายครั้ง ทั้งที่หนูเองก็ลำบากแต่อยากช่วยเขา ลูกเอ้ยความเมตตาเป็นสิ่งที่งดงามนะลูก แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นคุณค่า เมื่อช่วยใครแล้วเขาไม่เห็นค่าไม่ตอบแทน ความดีของเราก็อย่าเสียใจ เพราะความดีนั้นยังมีค่าเสมอ ดาวรอพี่ด้วยเสียงเพนเรียก พี่เห็นปลามาที่ห้องเธอแต่เช้าขอยืมเงินอีกละสิ ใช่ค่ะพี่เพน เธอยังให้เขายืมอีกหรือบุญดาว ทำดีไม่ถูกที่ไม่ถูกคน พี่ว่าเราน่าจะเลิกช่วยเขาได้แล้วนะ เธอน่ะทำคุณคนไม่ขึ้นหรอกบุญดาว บุญดาวนิ่งอึ้งน้ำตาคลอ สงสารตัวเองที่ลำบากแล้วยังต้องมาเจอคนเอาเปรียบ คุณยายคะ ปลาเขาไปตั้งแต่เมื่อคืนเขาคงไม่กลับมาแล้ว ช่างเขาเถอะลูก คนไม่มีความกตัญญูอยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญหรอก แล้วหนูยังต้องทำความดีอีกไหมคะยาย ทำสิลูก เราเป็นคนดีเราก็ต้องทำดี ส่วนเขาจะตอบแทนความดีของเรามากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เขา หนูทำคุณคนไม่ขึ้น ใช่ไหมคะยาย ไม่ใช่หรอกลูก เราเป็นคนดีทำดีได้ง่ายทำชั่วได้ยาก เขาเป็นคนชั่วทำชั่วได้ง่ายทำดีได้ยาก เราทำดีกับเขา ถ้าเขาสำนึกบุญคุณและตอบแทนความดีของเรา เขาก็ได้ทำบุญมาก เพราะเขาได้ทำดีตอบ คือการกตัญญูซึ่งเป็นธรรมขั้นสูง ใครที่ตอบแทนคุณ ผู้ที่ทำดีกับตนเองนั้น ถือว่าประเสริฐยิ่งนัก เพราะเป็นคนที่หาได้ยากในยุคสมัยนี้ บางคนน่ะ แม้แต่พ่อแม่ที่เลี้ยงเขามา เขายังไม่คิดตอบแทนคุณท่าน แม่อุ้มท้อง9 เดือน คลอดลูกด้วยความทุกข์แสนสาหัส ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว กว่าจะโตมาได้พ่อแม่ต้องอดทนมากแค่ไหน ในยามที่ลูกไม่สบายพ่อแม่ก็นอนไม่ได้ต้องนั่งเฝ้าลูกด้วยความรักและความห่วงใย ลูกหลายคนทิ้งพ่อแม่ในยามที่ท่านลำบาก แล้วประสาอะไรเราเป็นคนอื่น ช่วยเหลือเขาเล็กๆน้อยๆให้เขายืมเงินแค่นี้ เขาจะมาสำนึกบุญคุณอะไรเราลูกเอ้ย บุญดาวนั่งฟังยายพูดแล้วน้ำตาคลอ ตั้งแต่เกิดมาหนูเพิ่งเคยได้ยินเรื่องแบบนี้ค่ะยาย ยายก็เล่าให้ทุกคนฟังนะลูก เพราะหลายคนชอบพูดคำว่าทำคุณคนไม่ขึ้น มันไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้านะ ท่านสอนให้เราทำดี เราก็ต้องทำดีและใช้ปัญญาพิจารณาให้ถี่ถ้วน เมื่อเห็นว่าเขากระล่อนไม่จริงใจก็ถอยออกมา และอย่าเสียใจจนไม่คิดจะทำดีกับใครอีก เพราะคำว่าทำคุณคนไม่ขึ้น มันคนละเรื่องกัน คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำดีต้องได้ดี เหมือนเงาตามตัวนั่นแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่รักษาศีล 5 ศีล 8 แม้แต่เทวดายังสรรเสริญและอนุโมทนา วันหลังยายจะเล่าให้ฟังอีกนะ ขอบคุณยายมากค่ะที่ให้ข้อคิดและสั่งสอนให้หนูเข้าใจในธรรมะของพระพุทธเจ้าและศรัทธาในความดีและจะทำดีต่อไปค่ะยาย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำความดีต้องมีปัญญาพิจารณาพวกเราทุกคนต้องสร้างบารมีคือเมตตาบารมีศีลบารมีอย่าเห็นว่าการทำดีเล็กๆน้อยๆไม่มีความสำคัญจะรอทำบุญใหญ่บุญกฐินปีละครั้งมันไม่พอต้องเก็บเล็กผสมน้อยทำไปเรื่อยๆมีโอกาสสะสมบุญเป็นเสบียงติดตัวไปพบหน้าเพราะเมื่อสิ้นชีวิตก็หมดโอกาสทำบุญหมดโอกาสทำความดีนิทานเรื่องทำคุณคนไม่ขึ้นก็จบลงเพียงเท่านี้วันหลังคุณยายจะนำนิทานพื้นบ้านแฝงข้อคิดสอนใจมาฝากอีกนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะวันนี้นิทานเรื่องทำคุณคนไม่ขึ้นก็จบลงแล้ววันหลังยายจะเอานิทานสนุกแฝงข้อคิดธรรมะมาให้ฟังอีกนะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบขอคอมเมนต์ด้วยนะคะฟังจบแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจยายด้วยนะคะขอบคุณค่ะ